มีนักวิ่งคนไหนเป็นเจ้าของรถเบนซ์สีเทาไหมคะไม่มีนะครับรบกวนท่านขับรถสักนิดนึงนะครับเบนซ์สีเทาทะเบียน5 กไก่วแหวน44นะคะกทมช่วยขยับรถให้ด้วยค่ะ เนื่องจากรถของโรงแรมนะคะเข้าไม่ได้ แม่จ๋าเก่งมากๆเลยจ้าเยี่ยมค่ะ so good ค่ะมาเลยนะครับมีเส้นชัยแล้ว เย้ไปค่ะสุดยอดมาก